กรณีที่นายสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจน้องชายของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจถูกดำเนินคดีข้อหาใช้ให้สินบนจากกรณีที่อยากจะเช่าที่ดินสำนักงานทรัพย์สินโดยไม่ต้องประมูลพอเป็นคดีแรกๆนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจตอนนั้นแถลงข่าวเลยนะคุณธนาธรเนี่ยให้สัมภาษณ์บอกว่าคดีน้องชายเรื่องติดสินบนแล้วก็กรณีไฟไหม้เรือยอชต์เป็นเรื่องการเมืองกดดันกันแกล้งอันนี้ไทยโพสต์พาดหัวนะตั้งแต่21 มกราคม ปี 64ธรพูดแล้วคดีน้องชายติดสินบนเป็นเรื่องการเมืองกันแกล้งแนวหน้าออนไลน์พาดหัวเหมือนกันครับ21 มกราคมธรเวียงรัตน์ขยี้คดีน้องชายจงใจกันแกล้งอ้างไม่ใช่คนจุดไฟแตกแยกไม่คิดเป็นนายกอีกเรื่องหนึ่งครับคดีเดินไปถึงคำตัดสินของศาลเรียบร้อยท่านผู้ชมถ้าติดตามท็อปนิวจะทราบว่าเราติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดจนกระทั่งเมื่อคดีไปสู่ชั้นศาลเราถือได้ว่าให้ไปสู่การต่อสู้กันในศาลยุติธรรมเราก็เลยไม่ได้อัปเดตแต่เราติดตามมาโดยตลอดว่าเมื่อไหร่จะมีคำตัดสินนั่นก็คือกรณีที่นายสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจน้องชายของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจถูกดำเนินคดีข้อหาใช้ให้สินบนจากกรณีที่อยากจะเช่าที่ดินสำนักงานทรัพย์สินโดยไม่ต้องประมูลนะแล้วก็มีการจ่ายเงินจ่ายทองแล้วก็เงินทองนั้นก็ถูกนำไปใช้ติดสินบนเจ้าพนักงานสรุปแล้ววันนี้ครับศาลมีคำพิพากษาศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบกลางนะอยู่ที่ตลิ่งชันศาลพิพากษาคดีที่อัยการปราบปรามการทุจริต3เป็นโจทย์ยื่นฟ้องนายสกุลธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานบริหารบริษัท Real Estate Development จำกัดจำเลยฮะนายสกุลธรเนี่ยเป็นน้องชายของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะฮะเป็นคนดังเป็นคนในแวดวงการเมืองแต่คุณสกุลธรเนี่ยเป็นนักธุรกิจนะคุณสกุลธรเป็นจำเลยในคดีนี้คุณธนาธรไม่เกี่ยวในคดีนี้แต่เคยมาให้สัมภาษณ์ในเชิงปกป้องเดี๋ยวปกป้องยังไงเดี๋ยวจะให้รายละเอียดนะแต่คดีนี้สุดท้ายแล้วพนักงานสอบสวนกองปราบสรุปสำนวนส่งอัยการให้สอบเพิ่มที่เราเคยติดตามจำได้ไหมจำได้แล้วเคยสอบเพิ่มแล้วสกุลธรบอกว่าเป็นโควิดนะจนในที่สุดอัยการก็สรุปสำนวนส่งฟ้องศาลคดีก็เข้าสู่กระบวนการสู้คดีกันในศาลวันนี้ครับ20 พฤษภาคมศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบกลางหรือว่าศาลปราบโกงพิพากษาว่านายสกุลธรมีความผิดตามฟ้องมีความผิดฐานเป็นผู้ใช้ให้ผู้อื่นให้ขอให้หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดเพื่อจูงใจให้กระทำการและประวิงการกระทำการอันมิชอบด้วยหน้าที่นะเป็นผู้ใช้ให้ผู้อื่นให้ขอให้หรือรับว่าจะให้พูดง่ายๆก็คือในฐานะตนเองและในฐานะตัวแทนนิติบุคคลเพื่อประโยชน์ของนิติบุคคลค่ะศาลพิพากษาว่ามีความผิดนะก็คือมาตรา144ประกอบมาตรา84พระราชบัญญัติว่าด้วยการป้องกันปราบปรามการทุจริตนะเพราะฉะนั้นเป็นการกระทำกรรมเดียวต่อกฎหมายหลายบทผิดกฎหมายหลายบทแต่ละบทมีอัตราโทษเท่ากันก็ลงโทษตามกฎหมายอาญามาตรา144ลงโทษจำคุก8 เดือนแต่ศาลเห็นว่าในทางนำสืบจำเลยคือนายสกุลธรเป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษให้ลดโทษ1 ใน 4เหลือโทษจำคุก6 เดือนไม่รอลงอาญานะคดีนี้ก็คือพูดง่ายๆใช้ให้สินบนใช้ให้ผู้อื่นไปติดสินบนเจ้าพนักงานอันนี้สรุปง่ายๆนะครับแล้วกระทำการในฐานะตนเองและผู้แทนของบริษัทนะแต่เป็นกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบทลงโทษตามบทข้อหาคือ144ใช้ให้สินบนนะทีนี้เรื่องราวคดีนี้เมื่อศาลตัดสินแล้วอันนี้คือศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบหรือศาลชั้นต้นต้องอุทธรณ์ต่อไปได้ล่าสุดเจ้าตัวเองได้มีการยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวศาลพิจารณาแล้วอนุญาตครับให้ปล่อยชั่วคราวระหว่างอุทธรณ์ใช้หลักประกันเดิมเป็นเงินสด150,000 บาท
ไม่มีเงื่อนไขการประกันตัวอื่นใดเพราะฉะนั้นคุณสกุลธรก็ได้รับการประกันตัวออกมาแล้ว โดยไม่ต้องไปอยู่ในเรือนจำนะแล้วไม่มีเงื่อนไขการประกันตัวอื่นใดมีเงื่อนไขก็คือคุณอย่าหนีคุณมาสู้คดีต่อนะเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยจะสู้ต่อในชั้นอุทธรณ์แล้ววันนี้ตามรายงานข่าวระบุว่าเจ้าตัวไปฟังคำพิพากษาด้วยตนเองนะอันนี้คือสรุปนะจำคุก6 เดือนไม่รอลงอาญาแต่ในระหว่างอุทธรณ์นี้ศาลเมตตาให้ประกันตัวนะทีนี้คดีนี้แหละครับพอเป็นคดีแรกๆนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจตอนนั้นแถลงข่าวเลยนะคุณธนาธรเนี่ยให้สัมภาษณ์บอกว่าคดีน้องชายเรื่องติดสินบนแล้วก็กรณีไฟไหม้เรือยอชต์เป็นเรื่องการเมืองกดดันกลั่นแกล้งอันนี้ไทยโพสต์พาดหัวนะตั้งแต่21 มกราคม ปี 64 ธรพูดแล้วคดีน้องชายติดสินบนเป็นเรื่องการเมืองกลั่นแกล้งแนวหน้าออนไลน์พาดหัวเหมือนกันครับ21 มกราคมธรเวียงรัตน์ขยี้คดีน้องชายจงใจกลั่นแกล้งอ้างไม่ใช่คนจุดไฟแตกแยกไม่คิดเป็นนายกมกราคม 64 นะครับ21คือตอนนั้นนักข่าวไปถามคุณธนาธรเนี่ยบอกเลยว่านะเป็นการกลั่นแกล้งนะเป็นการที่รัฐเนี่ยพยายามกลั่นแกล้งนะเดี๋ยวลองฟังดูนะฮะแต่ผมเชื่อว่าเป็นความจงใจของรัฐบาลนะครับที่มาจากการสืบทอดอำนาจที่พยายามกดดันผมนะครับให้หยุดการเคลื่อนไหวทางการเมืองแต่พวกเราไม่ยอมแพ้นะครับขวัญกำลังใจพวกเราดีพวกเรานะครับผมและเพื่อนร่วมอุดมการณ์ทั้งหมดยังยืนยันนี่คือที่เจ้าตัวพูดไว้ชัดเจนนะฮะคืออาศัยสถานะการเป็นบุคคลสาธารณะที่มีคนเชื่อถือเยอะตอนนั้นก็พูดถึงคดีของน้องชายแทนที่จะบอกว่าให้น้องชายไปสู้คดีต่อไปแต่กับพูดอย่างเมื่อสักครู่นี้คือดิสเครดิตการดำเนินคดีเมื่อสักครู่นี้เลยว่าเป็นเรื่องการเมืองเป็นเรื่องการเมืองถูกกันแกล้งแล้วเป็นยังไงล่ะทีนี้ค่ะพอคดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในชั้นพนักงานสอบสวนกองปราบในชั้นอัยการคุณสกุลธรก็ได้รับสิทธิ์เต็มที่เลยขอขยายเวลาก็ได้นะจนในที่สุดใช้เวลาเนี่ยกว่า 6-7 ปีนะกว่า 6-7 ปีหลังเกิดเหตุนะคดีค่อยถึงศาลและศาลมีคำพิพากษาว่ามีความผิดจริงก็เท่ากับว่าพิสูจน์ในชั้นศาลแล้วว่าคุณสกุลธรพยานหลักฐานมีน้ำหนักแน่นหนามั่นคงทำให้ศาลพิพากษาลงโทษว่าใช้ให้สินบนจริงไม่ใช่เรื่องการเมืองแต่ถ้าเกิดว่าสังคมไปหลงเชื่อคุณธนาธรจะเป็นยังไงทีนี้ก็จะเพ่งเล็งว่ารัฐกลั่นแกล้งนะแล้วจริงๆคุณธนาธรเองเนี่ยเคยเป็นผู้ถือหุ้นบริษัทดังกล่าวนี้ด้วยนะครับบริษัท Oriel Asset เนี่ยนะคุณธนาธรเคยเป็นผู้ถือหุ้นคุณแม่สมพรเคยเป็นผู้ถือหุ้นคุณชนาพันธ์เคยเป็นผู้ถือหุ้นอยู่ช่วงหนึ่งก่อนที่จะมีการเปลี่ยนผู้ถือหุ้นไปนะเพราะฉะนั้นการพยายามที่จะออกมาดิสเครดิตคดีก่อนหน้านี้ก็ถือได้ว่าเป็นการกระทำที่มีผลประโยชน์ทับซ้อนเพราะน้องชายเป็นจำเลยเป็นผู้ต้องหาแล้วตนเองเคยเป็นผู้ถือหุ้นบริษัทดังกล่าวด้วยนะอันนี้คือเกร็ดข้อมูลการเมืองเพิ่มทีนี้เนื้อหาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องการเมืองมันเป็นการกระทำผิดตามกฎหมายที่มีหลักฐานข้อเท็จจริงจึงถูกดำเนินคดีนะไม่ใช่เรื่องการเมืองอย่างที่คุณธนาธรพูดตรงกันข้ามด้วยซ้ำสังคมนี่แปลกใจเพราะคุณธนาธรเป็นผู้นำทางความคิดวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกลุ่มแนวร่วมม็อบ3 นิ้วเคารพเชื่อถือข้อมูลคุณธนาธรมีการตรวจสอบโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์มีการโจมตีวิพากษ์วิจารณ์การจัดการทรัพย์สินของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์แต่ปรากฏว่าเรื่องมาแดงเอาภายหลังว่าอ้าวน้องชายแท้ๆมีพฤติการใช้ให้สินบนเพราะอยากได้ที่ดินสำนักงานทรัพย์สินกลางเมืองมาบริหารทำโครงการมาเช่าโดยไม่ต้องประมูลแข่งคนอื่นด่าสำนักงานทรัพย์สินไปแต่ปรากฏว่าน้องชายมีพฤติกรรมแบบนี้จึงเป็นที่ตาสว่างของใครหลายคนไง